สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งกับการ reaction ครับผมวันนี้เรามา reaction กันต่อนะครับผมกับนี่เฮียก็หาว่าซื่อครับผม EP ที่5นะครับผมวันนี้นะครับน้องได้ยินว่าน้อง2คนทั้งซีและหนูนิวไปออกงานนะครับผมที่ Event Boy นะครับผมน้องสาวไปเจอมานะครับผมโอ้สยามสแควร์วันแตกเลยครับผมว่าคนล้นหลามมากนะครับผมรู้สึกอิ่มใจมากนะครับรู้สึกว่าเราเห็นผลงานของน้องอะเรารู้สึกว่าน้องควรแมสอะน้องต้องแมสแล้วอะไรอย่างเงี้ยดีแล้วครับรู้สึกว่าพอเห็นภาพแบบนี้รู้สึกว่ามันแบบสมและที่การแสดงของน้องต่างๆเคมีต่างๆแล้วก็ความน่ารักของน้องที่มันเฉิดฉายออกมานะครับทำให้ทุกคนรักน้องมากขึ้นเนาะตอนนี้คิดว่าหลายๆคนก็เป็นหม่อมมีน้องหนูนิวนะฮะโอ้ยยิ่งเจอ How You Feel เข้าไปนี่คือตายแพ้พูดเลยโอเคอันนั้นเป็นเรื่องของน้อง2คนนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันในเรื่องของซีรีส์ดีกว่าว่าซีรีส์เนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะครับผมเพราะ EP ที่แล้วเนี่ยมาทิ้งท้ายไปว่าตัวของเฮียเหรียญเนี่ยเขาเอาตัวหนูเกื้อเนี่ยไปอยู่ที่บ้านแล้วนะครับผมไปอยู่ด้วยกันแล้วที่ต้องนอนเตียงเดียวกันด้วยดูสิว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมกับ2คนนี้ก่อนอื่นขอขอบคุณนะครับทาง Mandy Work นะครับแล้วก็ทาง Workpoint ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันต่อครับผมกับนี่เฮียก็หาว่าซื่อ EP ที่5นะครับผมไปเลยมาตุ๊กตานี่ใครไม่สั่งวันแรกนะพลาดเห็นไหมบอกแล้วว่าน่ารักได้ข่าวว่าหมดเกลี้ยงนี่ซื้อแต่วันแรกที่เขาเปิดตัวซีรีส์เลยนะบอกแล้วมันไม่เหมือนใครแล้วเมื่อไหร่หนูเกื้อจะย้ายไปอยู่กับเฮียเหรียญละจ๊ะเกื้อขอเวลาเตรียมตัว3 วันนะครับ3 วันก็3เฮียจะไปจัดห้องรอจัดทุกอย่างตามที่บอกไปให้หนูเกื้อไม่อยากออกจากบ้านนี้ไปเลยมึงรู้ไหมว่ารับหลังมึงอะคนเดียวกับหนูเกื้อมาที่นี่บ่อย แล้วตอนนี้มึงรู้หรือเปล่าว่าคนเดียวอยู่ที่ไหน ๆมึงมีหน้าที่และคำสัญญาที่ให้ไว้กับผู้ใหญ่ส่วนกูก็เคยทำผิดกับน้องเขาไว้เฮียอยากให้เกื้อไปอยู่ด้วยจริงๆเหรอยิ่งอยู่ใกล้เขาก็ยิ่งอันตรายอะทำไมต้องมาบังคับกันด้วยวะทำไมเสื้อผ้าเฮียมาอยู่ในห้องนี้ครับเราจะนอนห้องนี้ทำไงก็เหมือนไม่น่ารักรุ่นน้องเขาหรอกน้องเขาทำแล้วน่ารักน้องไม่ออกทีป๊อปสเตจด้วยค่ะเดี๋ยวต้องรีแอคด้วยนะไม่พลาดแน่นอนทีป๊อปสเตจเขาบอกว่าโชว์ดีมากทั้งให้คนน่ารักแล้วก็How You Feelเลยเนาะนึกว่าHow You Feelจะไปอีกรอบนึงซะอีกไปทีละรอบไปพร้อมๆกันหมดเลยมาไม่ได้ตกลงกันไว้ซะหน่อยเฮียแค่บอกว่าจะให้เกื้อย้ายมาอยู่กับเฮียไม่ได้บอกว่าเกื้อต้องมานอนห้องเดียวกับเฮียนี่หนูเกื้อจะให้เฮียอธิบายให้ฟังทุกอย่างเลยหรือไงคนจะอยู่กินกันน่ะอยู่กินต้องนอนด้วยกันสิหรือหนูเกื้อไม่ได้คิดแบบนั้นเกื้อไม่ได้เป็นผัวเกื้อจะถอนม่านเอาน่าโบราณเขาว่าโดนจับคุมถุงชนอยู่ด้วยกันไปนานๆน่ะเดี๋ยวก็รักกันเองเดี๋ยวก็รักกันเองแบบเฮียเป็นบ้าไปแล้วเหรอเฮียมาลุกใหม่วะเฮียมาลุกว่ะใครโดนจับคุมถุงชนที่เกื้อยอมมั่นกับเฮียเพราะว่าเกื้อสนิทกับเฮียตั้งแต่เด็กๆต่างหากอ๋อเหรออะไรวะเนี่ยตั้งใจจะมากวนประสาทกันชัดๆจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมเฮียได้เฮียอยากให้เกื้อนั้นห้องเดียวกับเฮียมากใช่ไหมล่ะเกื้อนอนกลนมากเลยนะครับเฮียมีเอียร์ปักแล้วเกื้อก็นอนดิ้นมากด้วยดิ้นอย่างนี้เลยอุ้ยยังอยากให้เกื้อนอนด้วยอยู่ไหมล่ะเฮียก็จะกอดรัด เอาละเว้ย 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 เอาละเว้ยจะทำอะไรอ่ะดิ้นหนักใช่ไหมเฮียจะทำอะไรดิ้นหนักหรอ
เฮียมีกุญแจมือ โหดมาก หนูเกื้ออยากลองไหม เฮีย ว่าไงตัวแสบ มีเหตุผลอื่นไหม เฮียไม่ใจร้ายกับหนูเกื้อหรอก ห้องหนูเกื้ออยู่ตรงข้าม แต่หนูเกื้อจะเลือกห้องไหนก็ได้นะ มีช้อยส์ให้เลือกด้วย นึกว่าแบบว่าเฮียจะรวบตึงวิ เอาหน้ามาใกล้อยู่ได้ ไม่กล้าดิ เออเหยียด ถ้าเฮียกล้าล่ะ เฮีย เล่นอะไรก็ไม่รู้ เกลือไปแล้ว ตอนเธอเมาเธอก็ไปจูบกันแล้วนะเกื้อ ห้องนี้ห้องกูเลยเนาะ เกือบเสียความบริสุทธิ์แล้วไหมล่ะ เพิ่งมาถึงก็ชวนกูขึ้นเตียงเฉย กูก็ไม่น่าไปเล่นกลับอย่างนั้นเลย เฮียแม่งโคตรไว้ใจไม่ได้ ต้องระวังตัวมากกว่านี้นะไอ้เกื้อ อืมแต่งเป็นสไตล์เขาแน่เลย โห ห้องนี้มันอะไรวะเนี่ย โอ้ ทำไมมีแต่ของที่เราชอบวะ เฮียไม่มีทางเตรียมเสร็จใน3 วันแน่ เขาเตรียมมานานแล้ว ๆ เฮียทำไว้ตั้งแต่แรก แต่ของพวกเนี้ย เฮียเนี่ยนะ หรือว่าแค่บังเอิญที่เฮียชอบของแบบนี้เหมือนเรา หรือเฮียรู้หมดแล้ววะ ไม่หรอก แต่ก็ไว้ใจไม่ได้อ่ะ ที่เนี่ย บ้านใหม่ เอ้ย เป็นแค่บ้านชั่วคราว บ้านชั่วคราวของพวกเรา จะทำตัวเคยชินให้มันมากนักไม่ได้นะเว้ย เข้าห้องก็ต้องล็อกประตูทุกครั้งด้วย เข้าใจไหม อย่างมากอีกไม่นานเกินเดือน พวกเราก็จะย้ายกลับไปอยู่ถ้ำของพวกเรา เอ็นดูก็ออกไม่ได้เดี๋ยวไม่ดัง หนูเกื้อเฮียจะออกไปออฟฟิศแล้วนะ เดี๋ยวตอนเย็นน่ะค่อยมาบันทึกลายนิ้วมือสำหรับรหัสเข้าบ้าน ถ้าหนูเกื้อจะออกจากบ้านอ่ะอย่าปิดประตูนะ เดี๋ยวจะเข้าบ้านไม่ได้ อะไรนักหนาวะ จะไปก็ไปดิ เฮียไม่ไปไหนหรอก เฮ้ย ที่เฮียพูดเมื่อกี้ได้ยินหรือเปล่า เรื่องสำคัญนะ ครับ เกลือได้ยินครับ งั้นเดี๋ยวเจอกันตอนเย็น ถ้าหนูเกื้ออยากทานอะไรเป็นพิเศษอ่ะไลน์บอกเฮียแล้วกัน ครับเฮีย เฮียมีอะไรอีกหรือเปล่าครับ เฮีย เฮียครับ ไม่มีตาแมวให้ดูด้วยอ่ะ ต้องเปิดเป็นลุ้นอย่างเดียวเลย ไปแล้วมั้ง เฮ้ย ห้องเป็นยังไงบ้าง เล็กไปหรือเปล่า หรือจะเปลี่ยนใจย้ายมาอยู่ห้องเฮียก็ได้นะหนูเกื้อ โอ้ยสีลุกนี้ได้ฉันตาย สีต้องลุกนี้ เกลือหนึ่งอาจจะถอยแล้วนะครับ เจอเฮียทีไรอ่ะ กูก็ซ้อมเต้นลีลาด เดินหน้าถอยหลังอยู่ได้ แต่
ไหนๆเฮียก็มาแล้วอะเฮียจัดห้องให้เกื้อแบบเนี้ยเฮียชอบเหรอครับทำไมเกื้อไม่รู้เลยอะ เฮียชอบ ของเฮียเองอะถ้าหนูเกื้อไม่ชอบอะเอาไปขายทั้งหมดเลยก็ได้นะ หรือถ้าหนูเกื้อไม่อยากอยู่ห้องเนี้ย ก็อยู่ห้อง อยาก เฮีย อยู่ห้องอื่นก็ได้ อ๋อหนูอยู่ หนูอยู่ห้อง คิด เฮีย ซะว่า บ้านหลังเนี้ย เป็นบ้านของหนูเกื้ออีกหลัง อืม ฮะยกเว้นห้องทำงานเฮียนะ เกื้ออยู่ห้องนี้ดีแล้วครับ ส่วนห้องทำงานเฮียเกื้อไม่ยุ่งอยู่แล้ว งั้น เดี๋ยวเฮียรีบกลับมานะ อุ้ยวันนี้เอาแค่หอมแก้มก่อนเนาะจ้ะไปทำงาน ครั้งแรกไม่เคยได้ อ่ะ กลับมาคุยกับตุ๊กตาลูก ฟิลสามีจูบแก้มก่อนออกไปทำงานไม่ใช่หรอ ฟิวสามีจุบแก้ม อยู่ที่ยังเจออย่างนี้ทุกวันจริงดิไม่ได้ไอ้เกื้อจะเคิร์ไม่ได้นะเว้ย นี่ก็อ่านนิยายเยอะอยู่เนาะฟิวสามีจุบแก้มอ่ะเฮ้ย มีได้ไงอ่ะ เฮียเล่นด้วยเหรอ หรือว่ากับดักวะ กับดัก คิดว่าเกื้อจะชอบใช่ไหมล่ะเฮีย บ้านอะไรทำไมครัวเยอะจังวะ อยากเป็นเชฟเหรอ นี่กะจะไม่ให้ออกไปไหนเลยใช่ไหมเนี่ย ชอบความทีมพร็อพมากอ่ะ ขวดน้ำคิรินแบบเรียงรายมาก ไม่กินหรอก เบื่อ เนี่ยอันนี้แหละกับดัก รู้จักหนูเกื้อน้อยไปซะละ What อันนี้กับดักของจริง อะไรวะเนี่ย ของขวัญขึ้นบ้านใหม่
จากเฮีย เขาดูเรื่องทั้งหมดแล้วเกลือ เฮียรู้ได้ไงวะกูชอบอะไรพวกเนี้ยกับดักหนูปะวะ ก็ดังหนู หนูเกลือนั่นแหละค่ะ แต่เฮียก็เพิ่งบอกว่าชอบอะไรแบบนี้นี่หว่า แค่บังเอิญแหละ แค่เดา ไม่หรอกเฮียไม่รู้หรอกว่ากูชอบ บังเอิญแหละ ทำไมเธอดูเบาเฮียได้ขนาดนั้น ช่างแม่งกูขอตีระบายอารมณ์หน่อยแล้วกัน โอ้ยตัวหนู เธอน่ะดูเบาเฮียจ้ะ คืนนี้ก็คือเห็นน้องมีความสุขอะอะไรที่น้องมีความสุขนี่ก็ชอบ อุ้ยอุ้ย ไม่ดีนะ มีกล้องวงเกือบไม่รู้หรอว่ามีกล้องวงจรปิดตายแล้วเฮีย คุณเห็นครับ เรามีปัญหาที่เพนทากอนแล้วครับ เฟย นี่ครับ เฟย ไปจัดการเอากล้องวงจรปิดในบ้านออกให้หมดเลยนะ เหลือแค่หน้าประตูบ้านไว้ก็พอ แล้วอย่าลืมตามช่างมาติดแอร์ห้องซ้อมดนตรีด้วย ได้ครับ และเนี่ยครับปัญหาเนี้ยครั ต บ อนนี้ โอ้ยเดี๋ยวเฮียจะอดใจไม่ไหว โอ้ยคนน่ารัก มา ทำให้ฉันเหมือนคนที่ข้างหน้าไปหัดมา สามารถ มาอีกคู่หนึ่ง หน้าทุนเซฮัลโหลชุด ชุดเนี้ย พัก5 นาทีครับเด็ก น้องเล่นเทควันโดเป็นหรือเปล่าอ่ะหรือน้องเอาสกิลมาจากตอนเล่นโคสเฟรนอยากรู้อ่ะ พี่เดียว ๆ มีอะไรเหรอครับ พี่เดียววันนี้มีเด็กใหม่มาด้วยเหรอคะ เด็ก เด็ก ให ให ม่ ม่เหรอคะ ไม่รู้เลย เด็กตัวใหม่ อะ ตัวใหญ่เลยใช่ไหม เป็นไงล่ะคะ นู่นไงคุณลุงเด็กใหม่ คุณลุงเด็กใหม่ ลุงเลยเหรอคะ ลุงเลยเหรอคะ ฝากเนื้อฝากตัวไว้นะครับ ครูพี่เดียว เอียเอียเอีย เล่นกับเด็กๆเนี่ยนะ เอียเอีย คุณลุงเด็กใหม่ เอีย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  เพ็กอย่าไปหัวเราะพี่เขาสิครับ อยากจะเข้าหาเขาอ่ะเนอะใจคอจะมีแต่อาหารเพื่อสุขภาพหรือไง ไม่กินขนมบ้างหรือไง มีเย็นๆอยู่นะ เ
นี่ต้องทำเองเหรอวะเนี่ย หรือว่ามีแม่บ้านคอยมาทำให้ทำไมดูไม่ค่อยมีอะไรที่พอจะกินได้จริงๆนั่นเลยวะ จะว่าไปที่ผ่านมาก็ไม่เคยรู้เลยปกติเฮียใช้ชีวิตยังไง หรือว่าเฮีย ทำไมอะเธอไปเพ้อถึงอะไรอีกเธอมันโนเก่งเลยนะ โอ้ยมันโนไปถึงเฮียเป็นแดกคูล่าไม่แปลกใจจากที่เธอจะคิดว่าเขาจูบเลยก็เหมือนกับว่าจูบแฟนอ่อนออกจากบ้านจ้ะอันนี้เป็นแวมไพร์ด้วยจ้ะคุยกับตุ๊กตาด้วยจ้ะอ่ะจ้ะ ตื่นลูกตื่น บ้าไอ้เกือกเจอไปกันใหญ่แล้ว เกินไปแล้วนะใส่ช่วงนี้เครียดไปมั้ง คนเดียวเหรอ เดียว เดียวไม่ได้ตั้งใจจะขำเฮียนะครับ แต่คือท่าเฮียมัน เฮียไม่ได้จะมาคุยเรื่องนี้ ถ้าเป็นเรื่องที่เดียวเป็นครูที่นี่ เดียวแค่มาทำงานพิเศษหลังเลิกเรียนนะครับ แล้วทำไมไม่บอกเฮียตรงๆอ่ะทำไมเลือกที่จะโกหกด้วย เดียวไม่ได้ตั้งใจจะโกหกเฮียนะครับ แต่เดียวแค่ยังไม่มีโอกาสบอกเฮีย ก็เลยโกหกอะนะ ที่ผ่านมา ที่บอกเฮียว่าไปกับหนูเกื้อ หรือว่าไปทำงานชมรมอ่ะ แล้วต่อไปนี้เฮียเชื่ออะไรคนเดียวได้อีกอ่ะ ขอโทษครับเฮีย เพราะเธอทำให้น้องเขากลัวมากไปอ่ะ พอคนเขากลัวเขาก็จะพยายามจะออกจากกฎ พยายามจะหาทางเลี่ยง เฮียไม่ได้โกรธ เฮียแค่อยากรู้ว่าคนเดียวทำอะไรอยู่ หรือว่าไปไหนกับใครอะ อืมนั่นแหละ เฮียแค่อยากจะ เฮียแค่อยาก ดูทุกเรื่องของเดียว เฮ้ย ไม่ต้องกลัวหรอกครับเฮีย น้องเป็นของเจ้าของที่นี่ครับ เชิญทางนี้ครับ คุณเหรียญรออยู่แล้ว ครับครับ Hey, how's it going, Mr. Lian? How's going Mr. Liam เป็นแต่คนสวยเนาะ ผมไม่ค่อยมีเวลา คุณพร้อมคุยเลยไหม อ๋อ ใช่ วันนี้วันศุกร์นี่หว่า
เพิ่งมีประเด็นนี่เนาะ ดื่มแอลกอฮอล์หรือกาแฟไหม ไม่ละผมไม่จุกกับกาแฟ ดื่มแล้วมันปวด ไม่เอาดีกว่าครับ จะซื้อเจมินายใช่ไหม อ่านไทยไม่ค่อยออก เดี๋ยวให้คนอื่นอ่านให้ ผมขอคำตอบก่อนวันอาทิตย์ได้ไหม ได้ ผมไม่ต้องคิดมากอยู่แล้วแต่คุณแน่ใจแล้วเหรอ ที่จะมาเป็นหุ้นส่วนร้านผม เวลาผมจะทำอะไรอะผมคิดก่อนเสมอ โดยเฉพาะเรื่องธุรกิจ แต่ร้านผมแทบจะไม่มีกำไร ที่คุณเห็นคนมาเยอะๆ ก็เฉพาะวันที่มีโชว์ของคิริน นั่นแหละ ที่ผมอยากจะหุ้นด้วย เพราะว่าผมไม่อยากมีคู่แข่งแบบคิริน เอาดีๆ สัญญาเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องธุรกิจหรอก อืม เป็นเรื่องส่วนตัวล้วน ใช่แล้ว ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวผมคงไม่ซื้อหุ้นผับบาร์ในซอยทองหล่อเกือบทุกร้านหรอก ผมต้องการเป็นที่หนึ่งในธุรกิจนี้ และก็เหลือบาร์ลับของคุณเจมินาย ๆ ไม่เคยคิดเลยว่าร้านเล็กๆ ที่ผมปั้นมากับมือ จะเข้าสายตานายทุนยักษ์ใหญ่อย่างคุณได้ ต้องขอบคุณคุณหนูเกื้อกิรติจริงๆ แต่น่าเสียดายนะ เกือบเพิ่งขอลาออกเมื่อวันก่อนนี้เอง สงสัยว่าร้านผมก็คงกลับไปเป็นร้านเล็กๆ กระจอกนอกสายตาอีกแล้ว ขอลาออกเหรอ ใช่ คุณรู้ไหมว่าทำไม เสียดายชิบเป๋ง เพราะเขาต้องกลับไปนอนกับเฮียทุกวัน ไอเดียวก่อน just joking ผมอยากรู้ว่าคุณต้องการเข้ามาแทรกแซงเรื่องนักร้องผมหรือเปล่า และก็ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ด้วย แล้วถ้าเป็นอย่างนั้น จะทำไม ผมว่าคุณกลับไปแก้ข้อความในสัญญาก่อน ว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการดำเนินกิจการ ร้านเนี้ยคือชีวิตของผม จะยอมให้ใครเข้ามาทำอะไรตามใจไม่ได้หรอก คุณไม่ต้องเป็นห่วง ผมระบุในสัญญาเรียบร้อยแล้ว คุณลองเอาไปพิจารณาดู เขาแค่เทส เกลือยังไม่ได้ลาออก โอเค คุยกันรู้เรื่องแบบนี้ก็ดี คือมันไม่ลาออกหรอก มันรักการแสดงจะตาย แล้วถ้าคุณเป็นคนที่บังคับให้เขาลาออก แสดงว่าคุณไม่สมควรที่จะเป็นคู่หมั่นของเกื้อ เรื่องนั้นน่ะ ให้หนูเกื้อเป็นคนตัดสินใจแล้วกัน พอรู้ว่าเกลือไม่เป็นแสดงคือแทบจะดึงสัญญาคืน ไม่ซื้อแล้วบ้านเล็กๆของเธอ เดี๋ยว ส่ง SOS มาแล้วหายไปไหนวะเนี่ยไงดีวะ โอ้ยคนน่ารั มาก ต่ออีกพาร์ทสามจ้า ฉันเหมือนคนที่ข้างหน้าไปหาดมา ทำไมไม่หลับไวะไอ้เดียว ครับพี่เจ เฮ้ย ไอ้เกื้อ คืนนี้นักดนตรีขาดว่ะ มึงมาให้กูได้ปะ ก็ผมเพิ่งบอกพี่เจไปเองไม่ใช่หรอ ผมจะขอพักงานก่อนนะ เอาหน้า ถือว่าทิ้งท้ายนะ ยังไงก็ไม่ได้หรอพี่เจ วันนี้วันศุกร์ด้วย เออ ใช่ วันนี้วันศุกร์ โทษทีบอกพี่เจ จริงๆผมก็อยากไปนะ แต่ไปไม่ได้จริงๆว่ะ อ่ะส่งมาเสร็จว่าไม่ต้องมีนัดละ แป๊บนึงนะพี่เจ
ไอเดียวโทรมาว่ะ โอเค โอเค เอ้าเฮีย พี่ครับ ช่วยปิดเพลงให้หน่อยครับ ไม่รับสาย คงกำลังจัดฉากอยู่ รู้ทันไปเสียหมด เฮีย มีอะไรเหรอครับ เมื่อกี้เกื้อนอนอยู่ ลุกเล่นแผ่วพราว เฮียรู้ว่าคืนวันนี้วันศุกร์ที่เราต้องไปเดทกัน แต่พอดีว่าเฮียติดประชุมคงจะกลับดึกหน่อย สัก4 ทุ่มหนูเกลือทานข้าว นอนเลยไม่ต้องรอเฮียนะ เฮีย แต่ที่บ้านเฮียไม่มีอะไรกินเลยนะครับ เกื้อทำอาหารไม่เป็นด้วย แล้วเกื้อก็เพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่คืนแรกอะเฮียจะปล่อยให้เกื้ออยู่คนเดียวเหรอครับ เดี๋ยวให้เฟยส่งอาหารไปให้แล้วกัน หนูเกลืออยากทานอะไร อะไรก็ได้ครับ อะไรก็ได้ งั้นให้เฟยเป็นคนเลือก เฮียครับ งั้นเฮียบอกพี่เฟยให้วางไว้หน้าบ้านก็ได้ครับ เดี๋ยวเกื้อออกไปเอาเอง เกื้อต้องตั้งใจอ่านหนังสือสอบอะครับ อาจารย์ เดี๋ยวเฮียจะรีบกลับไป ไม่ต้องเป็นห่วง ออฟฟิศกับบ้านใกล้กันนิดเดียว เฮียไม่ต้องรีบกลับก็ได้ครับ เกื้อเข้าใจครับ โอเค เคลียร์ทางให้แล้ว ว่าไง พี่เจ โอเคแล้วเคลียร์ทางได้แล้ว แต่ขอเล่นคิวแรกเลยนะ ต้องรีบกลับก่อน3 ทุ่ม Nice job man See ya ฉันงงมากเลยว่าผับมันเปิดกันกี่โมง เรียบร้อย เพราะเมื่อกี้เหมือนผับเพนทากอนเปิดแล้วใช่ไหมมันควรจะมืดแล้วไงแต่นี่ข้างนอกยังสว่างอยู่เลยเพราะผับนี้ก็ยังไม่เปิดงง หรือเพนทากอนเปิด24 ชั่วโมง ไอเดียว ฮัลโหลไอเดียว มึงอยู่ไหนเนี่ย อยู่ที่โรงเรียนอ่ะ แล้วที่ส่ง SOS มาเมื่อกี้คืออะไรวะ อ๋อ ไม่มีอะไรแล้วแหละ นี่กูกำลังนั่งรถไปหามึงจะถึงแล้วเนี่ย ขอโทษนะเกื้อ แต่ว่าไม่ต้องมาแล้วแหละ คือเฮอี้มาหาเดียวที่โรงเรียนอ่ะ เฮ้ยเฮียอีอารวาสปะเนี่ย ก็ตอนแรกที่ส่ง SOS ไปอ่ะ ก็เพราะคิดว่าต้องตายแน่ๆนี่แหละ แต่เฮอี้อ่ะกลับไม่โกรธอะไรเลย เป็นโหมด ใช่เฮียอีตัวจริงเหรอวะ เดียวก็งงอยู่เหมือนกัน เพื่อบางทีอ่ะการได้พูดความจริง มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดนะ ตอนเนี้ยเดียวโล่งสุดๆไปเลยแหละ เดี๋ยว แค่นี้ก่อนนะอย่ามาแล้วอ่ะ เดี๋ยวดิไอเดียว ครับเฮีย ไปกินข้าวกัน ได้ครับ ครับเฮีย ข้ามอนจักรยานทำไมอะจักรยานของเขาเหรอ หรือเขาอยากจะปั่นจักรยาน พี่ครับ ผมไม่ไปแล้วนะครับ ช่วยย้อนกลับไปที่ทองหล่อได้ไหมครับ ได้ครับผม ขอบคุณครับ ไอ้เกื้อ Come on man you can do this ผมไม่ได้กลับบ้านอะชุดนี้โอเคปะวะ โอเคดิ มึงใส่อะไรก็รออยู่แล้ว มันเรียบร้อยไปปะ มึง จุดขายของคิริน มันอยู่ที่เสียงร้องที่ยูนิคบีทที่ไม่เหมือนใคร ตลอดมาไม่มีใครเคยเห็นอยู่แล้วนี่ อืม ว่ามึงแต่งตัวยังไง อืม แต่ลุคนี้แม่งไม่ใช่อ่ะ งั้น มึงลองดูไอ้นี้ปะอาจจะพอมีอะไรให้ mix and match ได้บ้าง ลองดูแล้วกัน แล้วไซส์มันได้เหรอ คืนนี้เอาสุดๆไปเลยนะ ไม่ต้องแคร์อะไรแล้ว หรือว่าเฮียจัดมาให้
ทำไมพี่เจดูอยากให้ผมเล่นจังวะ มีอะไรปะเนี่ย ก็มึงเป็นคน popular ของร้านกูไง แล้วก็จะมีว่าที่หุ้นส่วนใหม่เข้ามาดูด้วย ก็เลยอยากจะนิดแท็กกันนิดนึง ร้านพี่มีหุ้นส่วนด้วยเหรอ ไม่มี แต่กำลังจะมีแล้วเว้ย ขึ้นอยู่ที่มึงละ ไอ้น้องรัก หยุดคิดแบบนี้หยุดคิดเลย ว้าว ไปทันทีเป็นแค่เพื่อนกันหยุดไว้แค่นี้หยุดไว้เลย มันดีนี่คือแบบลงทุนมากซื้อมาให้เขาซื้อมาให้ร้อยเหรอครับจะคุ้มลองให้เขาร้อง เรื่องที่ไม่สำคัญเธอชอบมาทำให้ฉันเอกยังไงที่เล่นแบบนี้นี่มันแปลกว่าไงฉันยังสับสนและสงสัยเป็นเพื่อนกันต้องเล่นแบบไหนได้แต่พยายามจนไม่คิดอะไรที่ไม่ควรคิดเวลาที่เราใกล้ชิดมากไปรู้ตัวอีกทีในใจมีแต่คำถามมากมายเกิดที่ทำไว้บอกฉันที่จะได้ไหมถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับ คือมันร้องอะไรก็เป็นสไตล์น้องหมดเลย ว่าที่ฉันยืนเธอยืน ไม่เห็นเยอะเลยอะ กันไหมหยุดเล่นเกินเธอเล่นคือตอนนี้เราเป็นแค่เพื่อนกันและฉันก็คิดยังมีสิทธิ์มากกว่านั้น ได้ดิ งั้นเธอคือเพื่อน เห็นไหม สนิทของ ไอ้เกื้อมันแฮปปี้แบบเนี้ย มันเป็นคนที่มีทั้ง passion แล้วก็ talent ด้วยนะ เริ่มไม่แน่ใจเอาหน้ามาใกล้ตลอดเวลาฉันต้องการใครก็เป็นเธอที่มากอดใจเธอคิดเหมือนกันหรือเปล่าเธอแบบนี้ไปฉันแบบใจให้ไปแม้มันไม่อาจเป็นจริงได้แต่พยายามจะไม่คิดอะไรเธอไม่ควรคิดเวลาที่เราใกล้ชิดมากไปรู้ตัวอีกทีว่าใจไม่คงทำงานไม่เกินที่ทำไว้บอกฉันที่ได้ไหม การที่เหมือนกับว่าพอเขาซื้อเพลงมาให้น้องร้องแล้วอะเขาให้น้องร้องจนจบอะตั้งแต่ตอนเปลี่ยนแล้วนะก็ให้อีกเพลงเอาให้คุ้มเหมือนเราได้น้องฟังโคเวอร์อีกเพลงหนึ่งของน้องไปเลย เธออยู่ที่เดียวกันไหมถ้าเธอไม่เคยที่จะรู้สึกเหมือนที่ใจฉันรู้สึกแค่เพื่อนเล่นฉันก็เป็นให้เธอไม่ไหวจะได้พร้อมทำใจรอให้เธอบอกว่าเป็นเพื่อนกันเท่านั้นหยุดเล่นเกินเพื่อเล่น มันมีหนูนิวจ้าไม่ใช่มันมีหนูเกลือ ลืมเปิดประตูทิ้งไว้ เปิดไม่ได้ ทำไงดีวะ ออกไปไหนมาเหรอหนูเกลือ เฮียถ้าเธอจะมาเล่นแบบนี้นะ เธอวางกับดักให้เขาไปนี่เธอก็มาทำแบบนี้นะ เพื่อออกไปเอาของให้คนเดียวมาครับเฮียถึงนานแล้วเหรอครับ นานแล้ว รอนานแล้วด้วย สงสัยอยู่ว่าหนูเกลือไปไหน อุตส่าห์บอกแล้วว่าเวลาออกไปไหนไม่ต้องปิดประตู ยื่นมือมา ครับ ยื่นมือมา สแกนนิ้วเหรอ อะไรวะเนี่ย ไม่น่าไว้ใจอ่ะ
จะตีกูเหมือนตอนเด็กปะวะ จะตีเหมือนตอนเด็ก เรียบร้อย ทีนี้จะเข้าจะออก ก็ตามสบาย ขอบคุณครับ งั้นคืนนี้งดเดทแล้วกันเนาะ ดูท่าทีหนูเกื้อน่าจะเหนื่อย ครับ ไม่เป็นไรครับ พูดเหมือนรู้ดักทางหมดทุกอย่างแกเป็นเอ็นดูเนาะอารมณ์แบบว่าฟิลเอ็นดูอะไอเด็กคนนี้นี่มันแบบ วันแรกเป็นยังไงบ้าง น้องดื้อไหม ไม่เลยครับ แล้วไป อากำลังกลัวว่าหนูเกื้อจะแผงฤทธิ์จนเหรียญจะอยากเอาไปคืนซะละ ดื้อแค่นี้ผมจัดการไหวครับ หนักกว่านี้ผมก็จัดการได้ หวังว่าแผนดัดนิสัยเด็กดื้อจะได้ผลนะครับ ครับ เป็นแบบเข้าครอสโปรแกรมดัดนิสัยเด็กดื้อ โอ้ยคน พาร์ทสุดท้ายแล้วครับ ทำให้ฉันเหมือนคนที่คลั่งรักไปหามาฉันทำไมเฮียตื่นเช้าจังเลยวะ แล้วบ้านก็ใหญ่ มีทางออกแค่นี้จริงเหรอวะ หลบไงดีวะเนี่ย ตีบทเรียบร้อยไปในหนัง หนู สือ เกื้อจะออกไปไหนตั้งแต่เช้า เกื้อมีนัดทำโปรเจกต์ฟอร์มไฟนอลกับเพื่อนนะครับ นัดกันเช้าขนาดนี้เลยเหรอ ขยันจัง ทานอาหารด้วยกันก่อนสิ แล้วเดี๋ยวเฮียไปส่ง ก็ดูน่ากินอยู่ หิวอยู่พอดีเลย ก็ได้วะ ปกติปีนกำแพงบ้านออกซะ เฮียทำเป็นด้วยเหรอครับ อืม ของเกื้อไม่เอาขิง รู้แล้ว เขาจำได้ ปลาทังโกะนี่ก็ทำเองนะครับ เฮียซื้อตอนออกไปวิ่งอะ แล้วทำไมไม่ซื้อโจ๊กมาด้วยอ่ะ ทำอะไรที่ยุ่งยากสมเป็นเฮียจริงๆเลย เป็นยังไง พอใช้ได้ไหม อร่อยมากเลยครับ รสชาติเหมือนร้านแถวบ้านเฮียที่เกื้อชอบกินตอนเด็กๆเลยอะ หนูเกื้อทานเสร็จแล้วอะรอเฮียอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึง เดี๋ยวเฮียไปส่งที่มหาลัย ไม่เป็นไรครับเฮีย เกื้อไปเองได้ครับ วันนี้เฮียว่าง งั้นเฮียก็พักผ่อนเถอะครับ ทำงานมาทั้งอาทิตย์แล้วนี่ เฮียสัญญากับคุณอาไว้ ว่าจะดูแลหนูเกื้อให้ดี วันแรกหนูเกื้อก็เข้าบ้านไม่ได้ วันที่สองก็ยังจะปล่อยให้หนูเกื้อนั่งรถไปมหาลัยอีกได้ไง ถ้าคุณอารู้ เขาคงตำหนิเฮีย เฮียขอทำตามสัญญานะ ขนาดมากอ่ะ ใช้ความรักและการทำตามสัญญา ในการให้น้องอ่ะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม Always you โปรดจงเข้าใจ เพลงใหม่แล้วเหรอเธอจะปล่อยเพลงใหม่แล้วเหรอ
ฮียครับ วันนี้วันเสาร์ไม่ใช่เหรอครับ ไหนๆมาส่งหนูเกื้อแล้วอะเลยคิดว่าจะเข้าไปทำงานด้วยดีกว่า ถึงแล้วครับ เฮีย สู้ๆนะครับ กลับมาเป็นลุกหนูเกลือที่เฮียไม่ต้องที่เฮียมีความหลุดจริตจ้ะไม่คุ้นเคย แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ อะไรล่ะครับ นั่นอะไรอะเห็นไหม ไหนอะครับ ตรงนั้นอะ เกลียดเฟยมาก จุบแก้มหนึ่งทีเกลือเธอตายแน่ฉันว่า เธอเจอคนข้างรัก ตั้งใจทำงานนะ ช็อต สู้ๆนะครับ สู้ๆนะครับ ไม่เคยเห็นเฮียลุกนี้แล้วสิ ใกล้เสร็จงานแล้วโทรบอกเฮียนะ อืม เดี๋ยวเฮียจะมารับ ครับ เกลียดมาก เห็นมากไปแล้วนะไฟ สู้ๆนะครับ โอ้ยสินเสมอลูก โห วันนี้เกื้อแต่งชุดนักศึกษาเต็มยศเลยนะครับ เกื้อ เกื้อ ยังคุยกับตัวเองอยู่ พี่ศีลมึงพวกกูโดนผีหลอกว่ะ ตอนเช้าแบบนี้เหรอครับ เออ ชินมันชอนหน่อยลูก พนมมือ แล้วว่าตามนะ ว่าตาม นะโมตัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ น้ำมนต์ ดีนะเข้ามาพอดีเลย ไอ้ศีลมันเย็น เอ้ย มันไอ้ศีลพอแล้ว มันเย็น ทำอะไรกันวะ แล้วว่าเกื้อโดนผีหลอกเรากำลังไล่จิกอัปมงคลให้ออกไป ไม่ใช่เว้ย ตัวสั่นงักๆเลยว่ะ โอ้ไปกันใหญ่ ที่เหนือมาจ้า พอแล้วเย็นไม่เอาแล้วเดี๋ยวพอแล้ว อุ้ย เป็นไรหรือเปล่าครับเกื้อ แกล้งเพื่อนแบบนี้คิดว่าครูเหรอ เธอเป็นอะไรของเธอ เขาไม่ได้แกล้งอะไรเขาเป็นเพื่อนกันมาเล่นใหญ่อีกคนละเล่นใหญ่กว่าน้ำมนต์อีก นี่งงนะว่านี่เข้ามาทำไม จบแจ้ โอ้ยคนน่ารักทำให้ฉันเหมือนคนที่คลั่งรักไปหัดมาจากไหนฉันทนแทบไม่ไหวโอ้เบอยากจะกอดเธอ อยากจะกอดเธอโอ้ยคนน่ารักเธอน่ะทำให้คิดถึงเธอไม่ต้องเป็นแบบใครนะแค่เป็นตัวเธอพอแล้วโอ้รักเธอได้เธอเป็นแบบ ไอ้ศีลช่วงนี้มันทำตัวแปลกๆอะนะ กูรู้ว่าเหนือเข้ามาแบบไหน
ถ้าไอ้เหนือจะเข้ามาจีบกูไม่เป็นไรปะ แล้วเกื้อชอบเหนือเหรอครับ ต่อจากนี้จะไปไหนก็บอกเฮีย เดี๋ยวเฮียไปรับไปส่งเอง เดียวขอเป็นเวลาเคลียร์กลับมาอยู่ที่บ้านกับเดียวได้ไหมครับ กูแม่งเลวอ่ะ กูแม่งทำให้น้องเสียความทรงจำอ่ะ กูจะไปอยู่ได้ยังไงวะ ไหนบอกว่านอนแล้วทำไมลุกไปอาบน้ำสระผมอีกทำไมห้องหนูเกลือร้อนจังเลย เฮีย อย่าแอบหนีไปไหน เพราะว่าเฮียเป็นแวมไพร์เฮียไม่เคยนอน ตายแล้วอีพีหน้าเออตาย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 โอ้ยตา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 ยอ่ะมารีแคปกันดีกว่านะครับผมอีพีนี้โอ้โหอยากไปดูอีพีหน้าเลยวะไม่อยากจะรีแคปอีพีนี้ละ อีพีนี้ก่อนอีพีนี้นะครับผมคิดว่าเรื่องราวมันเป็นเรื่องของการที่ตั้งแต่อีพีนี้เป็นเรื่องของการที่เขาเล่าว่าเกื้อต้องมาอยู่ในบ้านเนาะของเหรียญเนี่ยแล้วเขาต้องทำตัวยังไงบ้างต้องปรับตัวอะไรบ้างเนาะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่คุ้นเคยเลยมันมีความแปลกใจหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเขาว่าทำไมอยู่ดีเหรียญเขามีหลายๆอย่างที่เขาไม่คิดว่าเหรียญจะเป็นอะไรเงี้ยเหมือนกับเขาได้เข้ามาเข้าใจตัวตนของเหรียญในอีกแง่มุมมากขึ้นอย่างเช่นตอนนี้เขาอาจจะเข้าใจไปว่าเหรียญอาจจะเป็นชอบเครื่องดนตรีนะมีกีตาร์มีกลองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ในอีกมุมนึงเนี่ยสำหรับเหรียญเขาทำทุกอย่างเนี่ยเขาเตรียมไว้ให้เกื้ออยู่แล้วแหละเขารู้แหละว่าเกื้อเป็นอะไรแบบชอบอะไรไม่ชอบอะไรเสมอมาที่เราเห็นได้ชัดๆเลยเนี่ยเขารู้แล้วว่าเกื้อชอบดนตรีเนาะเกื้อชอบร้องเพลงเขาก็เตรียมของต่างๆไว้ให้อย่างนึงเขารู้แม้กระทั่งว่าเกื้อไม่กินโจ๊กไม่ใส่ขิงอะไรเงี้ยเขาก็เตรียมไว้ให้คือเขามีหลายอย่างที่มันเป็นดีเทลรายละเอียดต่างๆซึ่งรู้สึกว่าเขาค่อนข้างแคร์ตัวหนูเกื้อมากว่าหนูเกื้อรู้สึกชอบหรือไม่ชอบอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้เกื้ออาจจะยังไม่ได้เห็นเป็นภาพที่ชัดเจนอะไรเงี้ยแต่กำลังอยู่ในช่วงของความสงสัยอยู่ว่าทำไมเฮียเหรียญทำตัวแปลกๆไปทำไมเฮียเหรียญถึงแบบดูใส่ใจพิเศษและเฮียเหรียญเขาทราบได้ยังไงเขาใส่ใจเราขนาดนี้ได้หรอซึ่งมันอยู่ในช่วงของความสงสัยอยู่ขณะเดียวกันก็มีการเจรจาซื้อขายจิมินายกันเกิดขึ้นนะครับผมระหว่างตัวเหรียญและก็ตัวเจเนาะซึ่งเหรียญเขาก็อยากได้เพราะเขารู้สึกว่าเป็นสถานที่ที่เกื้อจะไปแสดงการร้องเพลงตีกลองอะไรที่นั่นเนาะสุดท้ายเขารู้สึกว่าเขาอยากเป็นหุ้นส่วนที่นี่เพราะว่าเราเห็นได้ชัดเลยมันเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะเพราะว่าพอเขารู้ว่าเกื้อจะไม่ไปที่นั่นอีกแล้วอย่างเงี้ยเขาก็แทบจะดึงสัญญาออกเลยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นการเทสของตัวเจว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องธุรกิจกันแน่ก็ทราบแล้วแหละมันเป็นเรื่องของส่วนตัวเพราะเขาอยากจะให้พื้นที่ตรงนี้เป็นสเปซของเกื้อแต่ก็อยากจะให้อยู่ในการดูแลของเขาด้วยอะไรเงี้ยนั่นก็เป็นเป้าหมายหนึ่งของตัวเหรียญที่เขาต้องตั้งใจทำให้เกื้อเนาะฝั่งของกับคนเดียวเนี่ยกับคนเดียวก็จะเป็นเรื่องราวของการที่อยากจะเข้าใจคนเดียวมากขึ้นอยากจะรู้จักสิ่งที่คนเดียวกำลังทำอยู่อยากจะเข้าใจตัวตนของคนเดียวมากขึ้นหลังจากที่อีพีเขาช็อกไปว่าเขาคิดว่าเขารู้ทุกอย่างของคนเดียวแต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันมีหลายๆอย่างที่เขาไม่รู้ว่าคนเดียวกำลังทำอะไรอยู่อย่างเช่นการสอนเป็นแบบครูเทควันโดอย่างเงี้ยเขาก็เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องหรือเขาอยากจะลองดูซิว่าคนเดียวทำสิ่งนี้เพื่ออะไรอะไรเงี้ยก็อยากจะเข้าใจคนเดียวมากขึ้นอะไรเงี้ยติดนิดนึงคือน้องนัทเขาเล่นเป็นหรือเปล่าหรือมันเป็นการแบบพักรักจำมาจากตอนที่เล่น close friend อันนี้ช่วยบอกหน่อยนะครับถ้าใครเป็นแฟนคลับน้องนัทอาจจะช่วยบอกนิดนึงว่าน้องเขาเล่นตัวเทควันโดเป็นแล้วอยู่แล้วหรือเปล่าหรือเป็นสายดำอยู่หรือเปล่านะครับผมอันนี้สงสัยนิดนึงแล้วก็มีการพาร์ทโรแมนติกของ EP นี้ก็น่ารักมากนะครับเพราะว่าพอเราจะเห็นมุมที่เหรียญอยากจะรุกหนูเกื้อแล้วเนี่ยแล้วหนูเกื้อก็จะมีความแบบ Amazing ที่แบบไม่คิดว่าเหรียญจะเข้ามาในเบอร์นี้มีทั้งหอมแก้มคิสก่อนที่จะไปทำงานมีหอมแก้มส่งไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยหรือการที่จะแบบว่าเข้ามาเดินใกล้ๆเหมือนกับที่ชอบที่เขาแซวตัวเองว่าเหมือนการเต้นบัลเล่ต์ยึกหน้ายึกหลังอยู่อย่างนั้นแหละก็มันมีความน่ารักตรงนั้นอยู่ซึ่งก็เป็นพาร์ทโรแมนติกที่น่ารักมากแล้วชอบซีนสุดท้ายซีนที่อยู่บนรถที่อารมณ์แบบว่ามันเหมือนกับใจของเหรียญมันแบบอ่อนมันเหมือนกับพอเห็นแล้วน้องก็ทำแบบสู้ๆนะครับวันนี้คือก่อนหน้าเนี่ยเรารู้สึกว่าตอนที่เหมือนกับว่าเขาเจอกันเฉพาะวันศุกร์ถูกไหมซึ่งมันก็เป็นพาร์ทที่เกื้อเขาก็บอกว่าสู้ๆนะครับเหมือนกันนะแต่เรารู้สึกว่าสู้ๆนะครับของการที่เจอทุกวันศุกร์กับสู้ๆนะครับของการที่เจอตอนเช้าแล้วเขามาส่งฟีลลิ่งมันต่างกันนั่นคือ1แหละ2คือเรารู้สึกว่าเขาเริ่มเข้าใจตัวเกื้อมากขึ้นเขาเริ่มเปิดใจให้เกื้อมากขึ้นเขาว่าเปิดใจหมายความว่าไม่ใช่เหมือนเขารักเกื้อน้อยลงมาก่อนแล้วค่อยมารักเกื้อเพิ่มขึ้นนะเขารักเกื้ออยู่แล้วแต่เขาเข้าใจตัวเกื้อมากขึ้นว่าเกื้อกำลังทำสิ่งนี้เพื่ออะไรเกื้อเป็นตัวของตัวเองในแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วพอเขาอยู่กับเกื้อมาแล้วมาส่งเกื้อมันให้ฟีลลิ่งเหมือนกับแบบมีแฟนมาส่งเนาะแล้วก็มาส่งแฟนแล้วแฟนก็ให้กำลังใจเขาก็เลยแบบว่ามันได้เผยมุมหวานของตัวเขาออกมาเช่นกันมีการหอมแก้มแล้วก็แบบว่า
สู้ๆเหมือนกันนะครับมันคงแบบเป็นฟีลลิ่งที่เขาไม่เคยทำไงก่อนหน้านี้เขาเจอกันแค่วันศุกร์พอฟีลลิ่งนี้มันเปลี่ยนไปมันเลยเหมือนกับแบบมีความเป็นแฟนมากขึ้นซึ่งอาจจะเป็นลึกๆที่ตัวเหลียงเขาอยากทำมาอยู่แล้วมาเลยแบบใจฟูอ่ะเฟยก็คงแบบรู้แหละแบบฉันไม่เคยเห็นเจ้านายฉันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยมีความแบบทรงสายตากุ้มกลิ่มอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยมันบอกได้เลยว่าจริงแล้วอ่ะเหรียญนะเขาข้างรักเกื้ออยู่แล้วเราเห็นเลยว่าจริงๆเขาข้างรักเกื้อมากแต่เขาอ่ะแค่ยังไม่เคยแสดงมุมนั้นออกมาให้เกื้อเห็นเพราะเขาไม่เคยอยู่ด้วยกันไงเขาอยู่ด้วยกันเฉพาะวันศุกร์และเฉพาะวันศุกร์เนี่ยแล้วเขาก็จะได้รับแล้วเขาจะเจอเกื้อในสภาพที่เป็นเกื้อที่เป็นคุณชายเพียบพร้อมอ่ะคุณชายที่พร้อมทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นแง่มุมอื่นที่เขาอยากเห็นหรือเขารับรู้มาอะไรเงี้ยเขามันเหมือนกับเขากำลังคุยกับคนที่ไม่เป็นตัวเองอยู่อะไรเงี้ยพอเขาเริ่มเห็นมุมต่างๆของความน่ารักที่เกื้อพยายามจะปรับตัวหรือเกื้อพยายามจะค่อยๆเป็นตัวเองมากขึ้นแล้วอ่ะมันทำให้รู้สึกว่าเขาก็เอ็นดูเด็กคนนี้มากขึ้นไปอีกและอีกอย่างหนึ่งคือเขาก็กล้าที่จะทำให้ตัวเองอ่ะเผยมุมน่ารักของตัวเองออกมาด้วยจุดนี้แหละมันทำให้มันเป็นจุดที่ทำให้ตัวเหรียญน่ะมันมีเสน่ห์มากขึ้นในมุมของมองเวลาเกื้อเขารับรู้เนาะเพราะว่าเกื้อเขาคงไม่เคยคิดหรอกว่าเหรียญจะมีมุมแบบนี้แล้วก็พูดถึง EP นี้เนี่ยเขาพยายามจะสะท้อนให้เห็นเรื่องของเหมือนกับว่าระหว่างอี้กับคนเดียวมันพาราเรลไปกับตัวคนไปกับเกื้อกับเหรียญเนาะอี้กับคนเดียวเนี่ยเราจะเห็นว่าอี้เขาพยายามจะเขาที่ผ่านมาเขาตีกรอบให้คนเดียวพอตีกรอบให้คนเดียวเสร็จแล้วมันทำให้ตัวคนเดียวอึดอัดแล้วเวลาคนเดียวจะทำอะไรเขาก็ต้องคอยโกหกแต่อี้ไม่ชอบการโกหกไงแต่การโกหกมันเกิดขึ้นจากการที่คนเดียวเขาไม่กล้าพูดเขาไม่กล้าบอกความจริงออกไปเพราะว่ามันถูกตีกรอบเอาไว้ที่มันแบบแน่นเกินไปเขากลัวว่าอี้จะไม่ชอบอี้จะโกรธนู่นนี่นั่นเพราะมันเป็นกรอบที่อี้สร้างขึ้นมาแต่พอวันเนี้ยอี้กับไม่โกรธทุกอย่างมันดูเปลี่ยนไปเลยเห็นไหมมันซอฟต์ลงทุกอย่างมันดูดีขึ้นทำให้อี้ได้เข้าใจแล้วว่าอ๋อจริงๆแล้วว่าการที่เขารักอ่ะและเขาห่วงคนคนหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่การที่เขาเข้าไปควบคุมหรือคอนโทรลหรือตีกรอบแต่มันการที่เขารับฟังและเข้าใจอีกคนหนึ่งมากขึ้นว่าอีกคนหนึ่งกำลังทำอะไรอยู่เพราะการที่เขาแค่เปิดใจมากขึ้นขยายกรอบให้มันกว้างขึ้นกลายเป็นว่าเขาได้เห็นมุมอื่นๆของน้องคนเดียวมากขึ้นเช่นกันเขาก็ได้ทำให้ตัวคนเดียวเปิดใจให้เขามากขึ้นเช่นกันอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าตรงนี้เป็นมุมที่มันดีมากชอบประโยชน์ที่เหมือนกับว่าเขาเผลอจะหลุดออกไปแล้วว่าที่เขาทำทุกอย่างเนี่ยเพราะเขารักคนเดียวไงแล้วเขาสับสนกับตัวเองว่าตกลงนี่กูทำทุกอย่างเพื่ออะไรวะอะไรเงี้ยตรงนี้เป็นซีนที่เราสึกว่ามันเป็นอะไรที่ตัวละครมันตั้งคำถามนะแล้วตัวละครมันกำลังสับสนอยู่ว่าทุกวันนี้มันคืออะไรและเดี๋ยวมันยิ่งสับสนมากขึ้นใน EP หน้าเนาะที่เราเห็นตัวอย่างคือเขาเริ่มรู้สึกแบบตัวเองทำที่เราทำทุกวันนี้ไม่เป็นเพราะเราชดเชยความผิดหรือตกลงที่เราทำทุกวันนี้เป็นเพราะความรักกันแน่เขากำลังสับสนกับ2เรื่องนี้อยู่ซึ่งเราคงจะเห็นมากขึ้นใน EP หน้าขณะที่เรื่องนี้มันสะท้อนไปที่ตัวเกื้อกับเหรียญเหมือนกันเหรียญเนี่ยไม่ใช่แนวตีกรอบให้กับเกื้อแต่สิ่งที่เหรียญทำก่อนหน้านี้กับเกื้อมันทำให้เกื้อเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากทำอะไรผิดเลยเขาต้องดูสภาพที่เพียบพร้อมเพอร์เฟกต์ต่อเหรียญต่อหน้าเหรียญเสมออะไรเงี้ยมันทำให้เขาไม่เป็นตัวของตัวเองเช่นกันเพราะว่า เหรียญก็ไม่เคยเผยมุมที่มันอ่อนหวานหรือมุมที่รักเขาแบบคนนุ่มแบบคนเป็นแฟนกันให้กับเกื้อรับรู้เหมือนกันมันเลยเหมือนกับรักกันด้วยพันธสัญญารักกันด้วยข้อผูกมัดบางอย่างมันทำให้ตัวเกื้อก็กดดันตัวเองเหมือนกันทำให้เขาไม่สามารถที่จะเปิดใจกับเหรียญได้เต็มร้อยทำให้เขาไม่สามารถเผยความน่ารักให้กับเหรียญได้เต็มร้อยเหมือนที่เขาทำใน EP นี้อะไรเงี้ยมันทำให้เหรียญก็รับรู้และเข้าใจมากขึ้นว่าสิ่งที่เขาทำมาก่อนนะเนี่ยมันสตริกมากเกินไปหรือเปล่าทั้งที่เขารักเกื้อมากเขาทุ่มเทให้กับเกื้อมากทั้งบ้านทั้งเบื้องทุกอย่างเขาทุ่มเทขนาดนี้แล้วเขาตั้งใจจะมาดัดนิสัยเกื้อแต่จริงๆเรารู้สึกว่าการที่เขาดัดนิสัยเกื้อมันเป็นการที่ทำให้เขามันเหมือนเป็นดัดนิสัยเขาไปในตัวด้วยนะมันทำให้เขาอ่อนลงและนุ่มนวลขึ้นและเผยความเป็นตัวเองมากขึ้นการที่เราจะเข้าไปดัดนิสัยคนคนนึงมันทำให้เราได้เข้าใจอะไรบางอย่างและทำให้เรากลับมาปรับตัวเราให้เข้ากับเกื้อมากขึ้นด้วยตรงนี้รู้สึกว่าเป็นอะไรที่มันน่ารักและมันกำลังเห็นความพัฒนาของตัวละครอยู่ว่าตัวละครกำลังเดินเข้ามาใกล้กันมากขึ้นจากที่เราบอกแล้วก่อนหน้าเนี่ยตัวละครเหมือนรักกันแต่จริงๆเขาไม่รักกันเพราะเขายังไม่เข้าใจความรักแต่อันเนี้ยมันกำลังให้ตัวละครเรียนรู้แล้วว่าความรักมันคืออะไรความรักมันคือการต้องมีสเปซไหมต้องมีพื้นที่ให้กันและกันหรือเปล่าคือการที่มันไม่ได้เปิดใจกันตรงๆมันก็ทำให้แต่ละคนต่างคิดกันไปต่างนานาเนาะคนเดียวไม่ได้เปิดใจให้อี้เต็มร้อยคนเดียวก็ต้องปิดความลับไว้อี้ก็เช่นกันไม่ได้เปิดใจให้คนเดียวเต็มร้อยอี้ก็จะไม่รับฟังในสิ่งที่คนเดียวกำลังทำเหมือนกันเกื้อกับเหรียญไม่เปิดใจเต็มร้อยก็ทำให้เกื้อเขารู้สึกว่าเขารู้สึกอึดอัดเวลาอยู่กับเหรียญทุกๆวันศุกร์
เขาทำให้เขาต้องรู้สึกว่าทุกอย่างมันต้องเป็นความลับเสมอในการที่ต้องปกปิดให้เหรียญรับรู้ เช่นกันเกื้อก็ไม่ได้เปิดใจที่จะเล่าสิ่งที่เกื้อทำหรือชอบตรงๆกับเหรียญเหมือนกันเพราะกลัวว่าเหรียญจะไม่โอเคกลัวว่าเหรียญจะไม่ชอบมันคือต่างคนต่างคิดมากของกันและกันต่างแคร์กันและกันมันเป็นการแคร์กันนะแต่มันเป็นการแคร์ที่อีกฝ่ายหนึ่งยังไม่รับรู้ทีนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นการแคร์ที่เรากลัวการเปิดใจเพราะเรากลัวว่าถ้าเราเปิดใจออกไปแล้วเราเปิดความเป็นตัวเองออกไปแล้วเรากลัวว่าเราจะเสียอะไรไปเพราะจริงๆแล้วการเปิดใจหรือการเปิดรับอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องมีทั้งคนเปิดแล้วก็คนรับเพราะถ้ามีคนนึงเปิดแต่อีกคนนึงไม่อยากรับมันก็ทำให้การเปิดใจนั้นอาจจะทำให้เสียบางอย่างไปได้ซึ่งตอนนี้ทั้งสองคู่กำลังเรียนรู้วิธีการเปิดและรับในวิธีของฉบับของตนเองอยู่อะไรเงี้ยซึ่งมันทำให้ตัวละครมันน่าติดตามขึ้นแล้วรู้สึกว่า EP นี้ถ้าเทียบกับ EP ที่แล้ว EP นี้ค่อนข้างที่ทำให้เนื้อเรื่องขยับแต่ไม่ได้ขยับเหมือนกับว่าเวลาในไทม์ไลน์นะแต่ขยับในเรื่องของความรู้สึกรู้สึกว่าตัวละครมันได้เรียนรู้อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นโดยที่เรื่องไม่ได้บอกตรงๆหรอกแต่เราได้เห็นผ่านสายตาผ่านการแสดงของน้องซึ่งต้องชมเลยว่าน้องๆแสดงออกมาทำให้เรามองเห็นภาพอะไรแบบนั้นแล้วรู้สึกว่าตัวเหรียญเนี่ยอย่างซีเล่นเนี่ยเขารู้สึกว่าซีเขาชายมากขึ้นเลยเขาพอเล่นเป็นเหรียญที่มันมีมุมอ่อนที่มันมีมุมหวานมีมุมน่ารักเขาชายไบรท์มากขึ้นไปอีกเพราะว่าเขาแสดงออกมาด้วยความอินเนอร์ที่รู้สึกว่าเขาเอ็นดูคนนี้อยู่แต่เขายังมีฟอร์มอยู่ยังไม่กล้าพูดออกไปหรือเขามีวิธีเทคนิคของเขาที่ยังไม่ถึงเวลาที่จะบอกอะไรเงี้ยเพราะว่าจุดตั้งต้นเขาต้องการที่จะมาดัดนิสัยน้องเขาต้องการให้น้องเปิดใจกับเขาหรือพูดความจริงกับเขาแต่ตรงนี้เขาลืมไปว่าน้องกำลังเปิดใจเขาเหมือนกันกำลังแคร็กส่วนที่หวานหรืออ่อนของเขาออกมาเหมือนกันขณะเดียวกันแม็กกับนัทเนี่ยเขาก็เล่นออกมาได้ดีแม้เขาถ่ายทอดอารมณ์ในส่วนของความที่เขาต้องการเปิดใจหรือความรู้สึกได้ไหมรู้สึกว่าแม็กเล่นได้ดีขึ้นเยอะมากงานสายตาของแม็กงานแบบกล้ามเนื้อกระตุกบนใบหน้าคือถ่ายทอดออกมาตรงนี้ได้ดีเลยรู้สึกว่าเล่นละเอียดขึ้นส่วนน้องนูนิวคือชมเลยรู้สึกว่านี่มันแบบเรื่องแรกเหรอเนี่ยคือเขาเหมือนเขาเล่นมาเยอะแล้วเขาเหมือนกับมีประสบการณ์มีพรสวรรค์บางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเล่นเป็นตัวละครแล้วเรารักในตัวละครแล้วเราเอ็นดูในตัวละครตัวนี้ไปเลยแล้วมันแบบมันไม่มีติดภาพของความเป็นบทหรือเป็นคาแรคเตอร์บางเป็นบทหรือเป็นแบบนักแสดงใหม่ที่เล่นแข็งๆแต่มันดูโฟลว์ไปหมดเลยมันดูไหลลื่นมากซึ่งแบบอันนี้ชมมากมันทำให้พอเขาเป็นตัว drive เรื่องเนาะเกื้อเป็นตัว drive เรื่องถ้าเขาเอาเรื่องนี้ไม่อยู่เรื่องนี้มันจะไม่น่าสนใจทันทีแต่มันทำให้เรื่องนี้ยังน่าสนใจอยู่ได้ต้องชมเลยว่าเขาแสดงมาได้ดีมากแล้วก็นิดนึง EP นี้มีนิดหน่อยไหมเรื่องของแบบเวลาเนาะเพราะว่าตอนที่เจมาหาตัวเหรียญที่เพนทากอนมันเป็นผับเหมือนเปิดแล้วเขาก็เจรจากันแล้วก็บอกนี่เป็นวันศุกร์เนาะเหรียญจะไม่ว่างอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็ไปคุยกันที่ร้านเจซึ่งยังไม่เปิดและขณะเดียวกันเกื้อก็คือนั่งรถอยู่แท็กซี่แต่ก็เป็นแบบช่วงยังแสงอาทิตย์ยังมีอยู่อะไรเงี้ยเลยคิดว่ามีความผิดไทม์ไลน์กันหรือเปล่าหรือช่วงเวลากันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเพราะรู้สึกว่ามันแบบตอนแรกงงไทม์ไลน์นิดนึงเพราะว่าบทมันเล่าแบบสถานที่โลเคชั่นมันดูไม่แมทช์กันตรงนี้นิดนึงแต่เรื่องการจัดสีการซื้อเพลงนี่ก็ต้องยอมนะครับนี่ขนาดซื้อเพลงมาให้นูนิวร้องในแบบแล้วร้องทั้งเพลงด้วยรู้สึกแบบโหทุ่มมากคือเรารู้สึกว่ามันมีซีนบางซีนที่จริงๆมันจะเลือกเพลงอื่นก็ได้เนาะแต่เขาเลือกเพลงที่มันเหมาะกับคาแรคเตอร์น้องไม่พอแล้วอีกอย่างนึงคือมันเป็นเพลงที่แบบเลือกมาแล้วมันไม่เสียมันคุ้มมันเป็นเพลงที่เหมาะจะร้องในผับด้วยแหละแล้วพอมาเอามาเข้าซีนแบบนี้มันคุ้มค่ามากแล้วทำได้เห็นการ cover เพลงของนูนิวด้วยว่าเขาร้องได้หลากหลายมากส่วนคาแรคเตอร์พี่เหนือเนี่ยแบบมาทรงแบบเขามาทรงชอบเกื้ออยู่แล้วแต่คือไม่รู้ว่ามาด้วยเหตุผลเลยก่อนหน้านี้นะว่ามันอยู่ดีมาชอบเกื้อได้อะไรเงี้ยต้องรอติดตามต่อไปแต่อีพีน่าจะเริ่มเห็นแล้วว่าสินเสมอจะมีความแบบแกชอบเขาจริงหรือเปล่าถ้าแกไม่ชอบเขาแกอย่าแบบปล่อยให้เขาจีบสิอะไรแบบนี้เพราะสินเสมอเขาแบบอาจจะตกหลุมหัวใจของพี่เหนือไปแล้วในอีพีก่อนนะฮะต้องรอดูกันต่อไปว่าอีพีน่าจะเป็นยังไงก็อีพีนี้เราจะเห็นอีพีนี้ชอบเลยครับอีพีนี้ชอบนะครับเพราะเห็นอีพีนี้สิ่งที่ชอบที่สุดในอีพีนี้คืออะไรเราได้เห็นความเป็นมนุษย์ของเฮียเหรียญมากขึ้นเห็นมุมน่ารักของเหรียญมากขึ้นเห็นมุมที่เขาใส่ใจเกื้อมากขึ้นเราว่าเป็นเกื้อก็คงประหลาดใจแหละเกื้อถึงได้เขินขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเอ้ยเราไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนอีกสักพักนึงน่าจะแพ้
คนดูเฮียเหรียญลุกหนักมากแดกคูล่าจะดูดเลือดแล้วจาก EP หน้าต้องรอดู EP หน้าว่าจะพีคขนาดไหนนะครับผมใน EP ที่ 6 แล้วก็มีเพลงใหม่ปล่อยมาด้วยนะ เห็นซาวด์ประกอบแล้วแต่เหมือนเสียงไม่ใช่นูนิวเนาะจะเป็นเสียงซีหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะมันต้องไปฟังอีกทีอ่ะแต่คือมันไม่ใช่เสียงไม่ได้เป็นเสียงนูนิวอ่ะมันไม่ใช่เสียงนูนิวน่าเป็นเสียงคนอื่น ต้องรอดูว่าเป็นเสียงใครนะครับผมโอเคพอค่ายนี้ร้องกันได้หลายคนไงเลยไม่รู้ว่าเป็นเสียงใครกันแน่โอเคครับขอบคุณทุกคนนะครับที่มาติดตามกันในวันนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามด้วย4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook นะครับผมอย่าลืมนะครับกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพราะว่าผู้ติดตามหลายคนที่เข้ามาดูกันนะครับ 70% ยังไม่กด subscribe ไปเลยนะครับผมฝากกด subscribe ให้นิดนึงนะครับผมแล้วก็ for international fan I might put English subtitle from auto generated instead I put the full English subtitle same the last EP because I have no time I apologize that I promised you guys to add the English subtitle every EP and you guys will satisfy about the English subtitle auto generate that I will add in this series so sorry and thank you so much โอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย